ถ้ายืนหาเรื่องจังเลยฟังเลยนั่งอย่างเงี้ยอุ้ยจะดีเหรอไม่ดีหรอกเต็มเรื่องแค่นี้มาแล้วเราครูเขาเลือกไปทำอะไรคะต้องหวานไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวหลอดแจ๊คผมเป็นตัวเลยครับผมเป็นตัวเลยครับน้ำเดียวไป